ใต้ความมืดลึกของมหาสมุทรแปซิฟิกแสงเพียงเส้นบางๆส่องลงกระทบเปลือกที่ขดเป็นวงสมบูรณ์แบบสิ่งมีชีวิตนี้คือนอทิลัสฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่รอดมาตั้งแต่ก่อนยุคไดโนเสาร์กว่า500 ล้านปีที่มันล่องลอยในทะเลไม่เปลี่ยนแปลงเปลือกของมันบันทึกการเวลาเหมือนนาฬิกาแห่งธรรมชาติวงขดสีทองขาวเหล่านี้คือความงดงามที่คณิตศาสตร์ยังต้องยอมรับทุกการเคลื่อนไหวช้าๆใต้น้ำลึกคือเสียงสะท้อนของอดีตที่ยังคงหายใจอยู่ในโลกปัจจุบัน